ยินดีต้อนรับภาษาไทยของพายุสวัสดีครับวันนี้เป็นวันแรกที่อัปโหลด YouTube นะครับปรบมือให้วันนี้เป็นวันแรกก็เลยขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับชื่อพายุนะครับชื่อนี้มาจากชื่อจริงครับชื่อจริงอาราชินะครับแล้วตอนนี้เรียนที่มหาวิทยาลัยโตเกียวศึกษาต่างประเทศครับหรือโตเกียวไกกุกุไดกะคุนะครับเรียนภาษาไทยมาประมาณ4 ปีแล้วครับมหาลัยผมเลือกเอกภาษา27ภาษาได้เช่นภาษาอังกฤษภาษาลาวภาษากัมพูชาภาษาฝรั่งเศสเป็นต้นนะครับตั้งแต่ปีที่1จนถึงปีที่2ต้องไปเรียนภาษาทุกวันนะครับไม่ไหวแล้วครับแล้วก็ทุกคนสงสัยว่าทำไมพายุถึงเลือกภาษาไทยเป็นวิจัยใช่ไหมครับก็เพราะว่าสมัยม.ปลายผมใฝ่ฝันว่าอยากทำงานที่ต่างประเทศแล้วก็ภาษาอังกฤษอย่างเดียวไม่พอเพื่อได้เปรียบใช่ไหมครับแล้วรู้สึกว่าประเทศไทยมีศักยภาพทางเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเลือกภาษาไทยเป็นวิชาเอกนะครับผมคือเรียนต่อมหาลัยชื่ออะไรเห็นไหมครับจุฬาลงกรณ์นะครับคือเรียนต่อจุฬาคณะศาสตร์1 ปีครับเก่งมากใช่ไหมตอนแรกเปลี่ยนจุฬาสนุกแต่ว่าเจอปัญหาเยอะมากอ่ะได้มีประสบการณ์ดีๆนะครับขอบคุณครับต่อไปนี้ผมตั้งใจจะอัปโหลด YouTube แล้วแชร์ความรู้ต่างๆที่ได้จากประสบการณ์ผมนะครับเพื่อคนไทยและคนญี่ปุ่นที่สนใจภาษาผมอยากให้ทุกคนมีความสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจาก YouTube แล้วยังเล่น Twitter Facebook ด้วยนะครับฝากติดตามและแชร์ให้หน่อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ